านอ่าวใหญ่นี่ค่ะบ้านอ่าวใหญ่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆในเกาะกูดที่เขากำลังเดินทางไปนั่นค่ะสะออนสงสัยมาเล่นแดด They come to play with sun maybe with sun with sun ใช่สะออนนี่อีกกลุ่มหนึ่ง everywhere These guys are darker สะออนค่ะ Oh fish come up same let the fish come up and eat them careful can't say you'll be falling สะออนพี่น้องหมู่บ้านปลานับแสนนับล้านปลาอีหยังนี่เนาะเป็นแต่ซอนไปมกว่าค่ะเนี่ยหลายคักหลายแน่ไม่สิอยู่รอบๆสะพานเนี่ยค่ะอยู่รอบๆสะพานไป and you didn't want to come out on the pier yes แล้วบอกว่าตอน oh, you're so excited ออกมาเราไม่อยากมาแบบพอเห็นปลาแล้วตื่นเต้น oh it's so hot oh look at the fish มันหลายเนาะกระสะอ่อน show them the sunken boat เรือห่างสันว่าไปเดินนี่ค่ะบ้านเพิ่งกระชิวแบบถาวรเลยบ้านอ่าวใหญ่ต้องมีมอไซค์เท่านั้นค่ะเพราะว่าไก่จากท่าเรือหลาย10 กิโลเลย10 กว่าแบบ20พุ่นละมั้งหอยเม่นเต็มไปหมดเลยค่ะที่ทุกที่เลยถึงแล้วค่ะนุชชี่ซีฟู้ดร้านอาหารที่เขาจะมากินที่อ่าวใหญ่ What you want to eat Looking menu I want fish I want lots of fish โอเค try ต้องกินปลาบ้างเด้อมาแล้วค่ะกับเพราปลาหมึกกับนี่เลยหอยนางรมค่ะหอยนางรมน้ำจิ้มซีฟู้ดจัดมาเป็นชุดแบบนี้ใส่เครื่องครบนี่ค่ะมาซิมน้ำกันค่ะแต่รอบยังไม่ได้กินรอบไปก่อน You want to try hell no หอยนางรมกับน้ำจิ้มพริกเผานิดหน่อยฮะ But they don't have you come already wow you have salt good Good but มุมีกระถินนะcut and dry อันนี้ปะไม่เผ็ดwow that's a lot of fish French fries
fry กับกะเพราไก่แซ่บเลยค่ะจะว่าขาดกระถิ่น I always thought your Genie was the first one. It went straight there. ไปต่อ ไปอ่าวพร้าวต่อ Where next? Pro? yes ไปอ่าวพร้าวต่อค่ะ Pro. That's right. สวยทุกที่เลย กุ้งคาค่ะ มาอยากไกลแต่ว่า โอเคเลย สวย แล้วค่ะ you don't look happy Just relaxing. กินข้าวไม่อร่อย ไม่อร่อยกระเพราก็ถูกปาก Boring. yes เวลาเขาแสบ Not my otherwise. It's boring. เวลาเขาแสบแล้วรู้สึกว่าค่อยแสบมันบ่เผ็ด กินไม่ได้ไปแล้วค่ะ